เจอปัญหานี้กันอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับไอ้เจ้าราดำฝังแน่นตามร่องยาแนวในห้องน้ำเนี่ยขัดยังไงขัดเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกสักทีวันนี้เราจะมาเจาะลึกปัญหานี้กันครับว่าจะจัดการเจ้าคราบกวนใจที่มันทั้งดูไม่สวยงามแล้วก็ยังอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยให้มันสิ้นซากไปได้ยังไงโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยเชื่อว่าหลายคนคงเคยลองมาหมดแล้วล่ะครับทั้งแปรงทั้งน้ำยาขัดกันจนปวดแขนไปหมดแต่สุดท้ายแล้วราดำเจ้ากรรมก็ยังอยู่เหมือนเดิมเป๊ะหรือไม่ก็หายไปแป๊บเดียวอ้าวกลับมาใหม่อีกแล้วมันน่าท้อใจจริงๆครับแต่เชื่อไหมครับว่าเหตุผลที่ขัดมันไม่ออกเนี่ยมันง่ายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยและนี่แหละครับคือสาเหตุหลักเลยศัตรูตัวร้ายของเราเนี่ยมันฝังรากลึกกว่าที่ตาเห็นเยอะครับซึ่งการออกแรงขัดแค่ที่ผิวหน้าน่ะบอกเลยว่าไม่มีทางกำจัดมันได้หมดจดแน่นอนก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักมันก่อนนะครับคือเจ้าราดำเนี่ยหรือชื่อเท่ๆของมันคือ Stachybotrys chathara มันไม่ใช่แค่คราบสกปรกธรรมดานะครับแต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่ชอบมากๆเลยก็คือที่อับๆชื้นๆอย่างห้องน้ำบ้านเราเนี่ยแหละครับที่สำคัญเลยนะคือมันจะปล่อยสปอร์เล็กๆลอยไปในอากาศถ้าเราสูดเข้าไปเนี่ยอาจจะส่งผลโดยตรงกับระบบทางเดินหายใจเลยโดยเฉพาะคนที่เป็นภูมิแพ้หรือเป็นหอบหืดอยู่แล้วยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษเลยครับและนี่คือคีย์เวิร์ดที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยครับเหตุผลที่เราขัดมันไม่ออกสักทีก็เพราะว่าเชื้อรามันมีรากครับใช่แล้วครับมันมีรากเหมือนต้นไม้เลยรากของมันเนี่ยจะช้อนชัยลึกลงไปในเนื้อของยาแนวหรือซิลิโคนที่มันมีรูพุนอยู่การที่เราขัดแค่ผิวหน้าก็เหมือนเราไปตัดแค่ใบไม้นั่นแหละครับแต่รากมันยังอยู่ไม่นานมันก็งอกกลับขึ้นมาใหม่อยู่ดีเอาละครับพอเรารู้สาเหตุแล้วทีนี้เรามาดูวิธีแก้ที่ต้นต่อกันบ้างซึ่งจะบอกว่าเป็นวิธีที่ง่ายมากๆแทบไม่ต้องออกแรงขัดเลยสักนิดแต่ผลลัพธ์นี้คือแบบโอ้โหเลยล่ะครับวิธีนี้ง่ายมากๆเลยครับแค่ใช้น้ำยาซักผ้าขาวหรือไฮเตอร์นี่แหละที่มีส่วนผสมของคลอรีนซึ่งเป็นสิ่งที่เชื้อราแพ้ทางสุดๆอย่างแรกเลยนะสำคัญมากต้องสวมถุงมือป้องกันก่อนเสมอจากนั้นก็เอากระดาษทิชชู่ขอแบบแผ่นหนาๆเนี่ยนะมาชุบน้ำยาให้ชุ่มๆเลยครับแล้วก็แปะลงไปบนคราบราดำให้มันแนบสนิทตัวทิชชู่นี่แหละครับจะเป็นตัวอุ้มน้ำยาไว้ให้มันซึมลงไปฆ่าเชื้อราให้ตายถึงรากเลยทีนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 15-30 นาทีแต่ถ้าคราบไหนดื้อด้านฝังแน่นมากๆก็ทิ้งไว้ข้ามคืนไปเลยครับพอครบเวลาก็ดึงทิชชู่ออกแล้วก็ล้างน้ำเปล่าตามปกติเสร็จแล้วครับง่ายไหมแหละแล้วนี่ก็คือผลลัพธ์ที่เห็นกันจะๆเลยครับสไลด์นี้เทียบให้ดูเลยว่ามันต่างกันขนาดไหนจากร่องยาแนวที่เคยดำปีกลายเป็นขาวสะอาดเหมือนเพิ่งทำห้องน้ำใหม่โดยที่เราแทบไม่ได้ออกแรงขัดเลยแม้แต่นิดเดียวเอาละครับพอรู้วิธีเด็ดๆกันไปแล้วส่วนต่อไปนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุดและขอย้ำว่าห้ามมองข้ามเด็ดขาดนะครับเพราะมันเกี่ยวกับความปลอดภัยถึงขั้นอันตรายถึงชีวิตได้เลยขอย้ำตัวโตๆชัดๆตรงนี้เลยนะครับว่าห้ามผสมน้ำยาซักผ้าขาวกับน้ำยาล้างห้องน้ำโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับไอ้ความคิดที่ว่าเอาของแรง2 อย่างมารวมกันมันต้องสะอาดคูณ2แน่ๆบอกเลยว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดมหันต์และอันตรายมากๆครับที่ต้องห้ามเด็ดขาดก็เพราะหลักการทางเคมีง่ายๆเลยครับน้ำยาซักผ้าขาวเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นด่างส่วนน้ำยาล้างห้องน้ำส่วนใหญ่มีฤทธิ์เป็นกรดพอสาร2 ขั้วนี้มาเจอกันปุ๊บมันจะทำปฏิกิริยาเคมีกันแล้วปล่อยแก๊สคลอรีนออกมาซึ่งแก๊สตัวนี้เป็นแก๊สพิษที่ร้ายแรงมากนะครับถ้าเราสูดเข้าไปเต็มๆเนี่ยมันจะทำลายระบบทางเดินหายใจอย่างรุนแรงอาจทำให้หมดสติหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับของใช้อื่นๆในบ้านที่มีฤทธิ์เป็นกรดเนี่ยก็ห้ามเอามาผสมกับน้ำยาซักผ้าขาวเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มสายชูน้ำมะนาวหรือพวกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอื่นๆที่มีกรดเป็นส่วนประกอบจำไว้เลยครับว่าต้องแยกใช้กันเสมอและนี่คือคำยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญเลยครับอาจารย์จากภาควิชาเคมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านเตือนไว้ชัดเจนเลยว่าอย่าพยายามคิดสูตรทำความสะอาดเองเด็ดขาดวิธีที่ดีและปลอดภัยที่สุดคืออ่านฉลากก่อนใช้แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตามที่ผู้ผลิตเขาแนะนำมาเท่านั้นพอครับอย่าไปพลิกแพลงเลยทีนี้ก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าคราบมันฝังลึกแบบสุดๆเลยล่ะหรือใช้วิธีที่ว่าไปแล้วแต่เดี๋ยวมันก็กลับมาอีกควรจะทำยังไงดีไม่ต้องห่วงครับเรามีทางออกสำหรับปัญหานี้เหมือนกันคือในกรณีที่เชื้อรามันกินลึกลงไปในเนื้อยาแนวหรือว่าซิลิโคนเก่าจนหมดสภาพแล้วเนี่ยการทำความสะอาดอย่างเดียวอาจจะไม่พออีกต่อไปครับ
ทางแก้ที่ยั่งยืนที่สุดก็คือรื้อของเก่าทิ้งให้หมดแล้วทำใหม่สถานเดียวครับ ขั้นตอนก็ไม่ซับซ้อนครับ เริ่มจากหาอุปกรณ์ขูดร่องยาแนว ขูดของเก่าที่มีเชื้อราออกให้เกลี้ยงเลย จากนั้นก็ทำความสะอาดร่องให้ไม่มีฝุ่น ไม่มีผงอะไรเหลืออยู่ แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งสนิทจริงๆนะครับ และขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ตอนเลือกยาแนวใหม่เนี่ยให้เลือกสูตรที่มีสารป้องกันเชื้อราโดยเฉพาะ อย่างเช่นพวกที่มีสารไมโครแบนซึ่งมันจะช่วยยับยั้งการเกิดราดำได้ในระยะยาวเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราจัดการห้องน้ำจนขาวสะอาดเหมือนใหม่แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การป้องกันไม่ให้เจ้าเชื้อรามันกลับมากวนใจเราได้อีก วิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการควบคุมความชื้นครับ เพราะนี่แหละคืออาหารหลักของเชื้อราเลย ง่ายๆเลยนะ 1. คือเพิ่มการระบายอากาศ เปิดหน้าต่าง หรือถ้าใครมีงบหน่อยก็ติดพัดลมดูดอากาศไปเลยครับ 2. คือพออาบน้ำเสร็จปุ๊บให้ใช้ที่กรีดน้ำไล่น้ำตามผนังตามพื้นอย่าให้มีน้ำขัง 3. คือทำความสะอาดคราบสบู่เป็นประจำอย่างน้อยๆอาทิตย์ละครั้งก็ยังดี และสุดท้ายถ้าทำได้การแยกโซนเปียกโซนแห้งเนี่ยจะช่วยควบคุมความชื้นได้ดีมากๆเลยครับ สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าการจัดการราดำเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามนะครับแต่มันคือเรื่องของสุขภาพและความปลอดภัยของทุกคนในบ้านเลยทีเดียวลองกลับไปสำรวจห้องน้ำที่บ้านกันดูนะครับว่าตอนนี้ปลอดภัยจากภัยเงียบที่เรียกว่าเชื้อราดำกันแล้วหรือยัง